นี่บนวายทุกเบอร์อยู่นี่ใช่ใช่ทุกเบอร์แต่มากูเจอน้ำจีนน้ำเซ่หลอดดำก็ไปได้จังเซ่หลอดดำอ๋อกินกูเลยจะกินจับหรือเม็ดเดี๋ยวถ้ากูกินมดอะถ้ากินมดเลยว่าเรืออีแกก็ไปพื้นจังเซ่หลอดดำเนี่ยเอาชามในใช้ใส่บ่อกุ้งกันเลยต่อยลังหลอดดำเทวุ่มลงไปต่อยลังหลอดดำเทวุ่มลงไปทำน้ำแกงแล้วก็ใส่ลงในบ่อกุ้งนั่นแหละแสดงว่าตั้งเส้นตั้งน้ำแกงวายในบ่อกุ้งไอ้มันก็จอดมาใจได้ชับหลายบาทหรือว่าซ้ำกับจอดนั้นมันโบนะป่าเรือหางยาวลงไปเวียนซ้ำใส่สองกับเนี่ยตัวเองมันเลยโอ้จริงแล้วจอดเราจอดนั่นก็จอดตั้งบ่อกุ้งแล้วจอดนั้นมันเดินได้เช้าไม่โค้งมันต้องชั่วโมงนี่ตัวตาแต่งอาปากรับวันนี้บูดบูดบุบบูดบูดบุบโอ้เจ็บปวดเจ็บปวดว่าดูแลเลยทิพย์เหรอถ้าประเด็นกูเจอต้องชิ้นมากว่ารักษามึงมาปักไปก็ได้งั้นในตัวจอบกูเรารักกันชอบกันด้วยใจของอะไรไม่ต้องซื้อมาฝากก๋วยเตี๋ยวนั้นมันซื้อลำบากจะซื้อมาฝากให้ลำบากทำไมขนมจีนน้ำแกงร้อนชามน้ำแกงก่อนได้ไหมรักจริงและไม่ได้ขอบโอยโอ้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 ยลูกเลี้ยงมันมีไหมลูกเลี้ยงมันมีไหมลูกตามันมีไหมมองโดนมันมีไหมหยอดลุยมันมีไหมลูกแตงมันมีไหมลูกตัวมันมีไหมลูกระเบิดมันมีไหมแต่ไม่โดนตักตามันใช่จะกว้างลายเปลือยใช่แค่วันเลียดกูนี่กูเหนื่อยกว้างเพลงพอได้กว้างทั้งเพลงเหยียดแหนมปักนอกเพลงอ๋อต้มจีนไม่ปักนอกแดงจำเลยตัวกูไม่ต้มจีนแต่ไม่ปักนอกกูไม่แดงก้องหรอกผมยังอยากว่ากูไม่ออกกูโทษทีมือเลยไอ้เรื่องต้มจีนไม่ปักนอกนี้ต้มจีนชาแหลมได้ก้อยตรงเล่นในใต้ปักนอกยังตีเกี้ยวน้อยเลยน้อยจำเลยกูบอกเจ้าต้มจีนยิบต้มจีนได้แล้วกูเล้งไปล้างร้านโอ้โหแล้วเล้งไปล้างร้านไปถึงปอกทั่วควักมาถึงเกี่ยวยัดแนมเกี่ยวไม่ออกไก่ออกแล้วกูเกี่ยวว่างตายอ่ะตายแล้วน้องเกี่ยวเนี่ยเบื่อเหมือนตัวตายอ่ะกูยอมก็ได้เรื่องกินนี้กูยอมไม่โตแล้วป่ะไก่ตายในงานจบไก่งานหนักไก่ไปจังเป้ก็ไม่บอกกับไปกูซื้อมาค่อยบอกมากันแล้วก็ไม่ทากูแต่ค่อยบอกเลยกูต้องไปเอาเองเลยแล้วไปนั่งในอ่านไม่ใช่ก็ชวนข้าไปถึงกินเฉยข้าก็ชวนกับกำคลิปตกเลยกูข้าไปกินเอาเองกูไม่ตื้อตัวเดี๋ยวชวนมากูจะไปงานศพกูไปบือแรกอะใช้อันตั้นเครื่องในหัวพอดีเครื่องในหัวนั้นต้องก็แกงให้ดีใส่หัวก้าแกงใส่เปล่าพอแกงเรียบร้อยแล้วก็คว้านหยอดกูลุยบึนโอ้ยเจ็ดในหม้อมถึงงานใหญ่ใกล้แกงเนี่ยเมารถไปแล้วจริงรวยอ่ะเดี๋ยวไปจังเป้จังใช้งานใกล้จัดหน้าด่านนี่ไม่ใช่กูไปมือเราเดี๋ยวตั้งแต่ได้ไปลงเนี่ยกูน้อยๆแล้วไปฮะลงเนี่ยวันนั้นรถดุนมึงเลยตาไปช่วยงานก็เลยไม่กินแต่กูนี่เก็บแนมในแกงเครื่องในหัวเลยถึงอยากกินกับมือต้องเศร้าอยากกินกับจอดกดข้าวใส่ทาแต่ถึงตะแกงเทปุ้มลงไปในข้าวเลยเศร้าก็เศร้าต้องเศร้าอย่างนั้นกูแรกเลยทีแล้วมาขึ้นหน้ากูได้ดูดิหยัดแมวแหล่หน้ากูอะแต่มึงก็จะใหญ่น้ำใช่ไหมลูกมันเศร้าไปยังขี้มือกันนี่กูแรกเริ่มตีเศร้ากันสัก8 มื้อก็หยัดแมวก็เศร้าหมดนะขึ้นหน้ากูจะตายเศร้าบอกก้าวดีกันแล้วก็เปิดพอเปิดไปดีเต็มมือเปรี้ยวเลยลงเนี่ยเขานั่นปูเป็นข้าววัน30ปูลงเป็นข้าวถึงมือชายไปทำตีได้กำสะเพแบบ80ดอยเรือกับลงเนี่ยพอลงเนี่ยกูนู้จริงใช่ไหมพอเยอะข้าวขึ้นเบื้องหน้าแล้วก็พากันมดเสียที่มาองศาโอ้ยเลยคนสัตว์ข้าวใส่ปากยืดหายใจ1 นาทีใช้ว่าอะไรเลยยันแม่มันเป้าช็อป
ผมเพื่อคนดีแต่ว่าสัตว์เข้าไอ้วับมันก็ในปากลงเนี่ยงแต่คำจะไปกับตุ๊บมันก็ไปลงท้องอ่ะตุ๊บมันก็ต้องหายมันเรื่องแรกแต่เรื่องกินมันจริงๆเรื่องไม่แรงเรื่องพวกก่อตายอ่ะกูเรื่องกวางระเบิดในเรื่องพวกก่อตายนี่ยุดเลยก่อนนะกูแรงเรื่องกินนั่นแหละทำใจสายาไตเวลาไตนี่กูกินตั้งปีนี่ไปงานศพก็ดีงานศพน้อยก็เอาสวดใครได้ก็สวดนั่นก็เห็นนะแต่วันนั้นกูไม่อดไหมใช่อะไม่สวดก็งานเดี๋ยวก็จุดพลุก็ได้พอก็ทำตายจุดพลุยันแหนมกูเองไปอยู่ข้างเจ้าไก่ต่อแต่แล้วใช่อะพอก็จุดพลุวืบทุ่งทั้งคนทั้งเอ้ยแหละพลุยันแหนมตอนนี้กูยุ่มไก่ใส่ไผ่ต้มเลือดหนอกแหละรูปชาญาติโอ้ยไปแรงจ่ายรุ่นน้องไปกูไม่สู้กลางไปอยากกลัวได้กลัวกับเกลืองกูมันกวางแรกันตั้งมันเจ๊งแม่เอ้ยแม่กูกลัวแล้วนะตู้ร้านกูคนต่างว่าซื้อสักทีแม่ได้ซื้อไปจดมาแล้วกูทำไปเลยนอนนู่นมาอยู่แล้วกูกลัวจริงนี่เด็กไม่อยู่พอจะอุ่นเนอะวันนั้นกูยืนอยู่ร้านน้ำยัยเดี๋ยวกองโรงแรมเยี่ยมแหลมรุ่นแล้วเยี่ยมแหลมมึงเจ็บปวดแค่กูก็ไม่ว่าใจโจ้กูเรื่องรถเครื่องเลยกับที่แดงเนี่ยกูกลัวจริงเอาปัดดูเหล่าตาสีอื่นไม่กลัวกูกลัวจริงเรื่องรถที่แดงนี่มันเล่นตัวรถที่แดงกูเจอแล้วกูเจอกันอย่างแล้วไอ้ร้านเก้ไม้แต่บ้านเดี๋ยวกูเจอมาแต่จริงปราดป้ามาจึงเดินกูขึ้นรวมเช็คซื้อว่ารถเองกูเจอเองเนี่ยกูบอกมันแล้วนี่ว่ากูเจอมึงใหม่แล้วได้แต่กว่านี้กูติดเครื่องปลื้อแต่กูไม่รู้ข้าวเกี๊ยวปลื้อกระจ้ำเด่นพอข้าวเกี๊ยวปลื้อเด่นกว่าที่ไปนะแม่มันไปแต่มันโอ้แล้วมึงอ่ะตุ่มกูบนรถเลยเจ้าบัตรมันต้องเข้าใจว่าเราจ้าเจอมันไม่ได้ตุ่มหรอกผมเล่นตัวมันนี่สบายเลยเจ้าแต่ไม่ใช่รถโต้ตุ่มกูตั้งบนรถมันก็จะไปได้รอดกูแย่จังแดงอย่าจ่าโดนทีกูได้แข่งอ๋อแล้วมันนี่ไปเรื่องคนไม่เก้ไปโอ้รถแม่งจะกูไม่ไปยกมันยกเม็ดจังไงกินแล้วมึงมาเจ็บกำเจ็บมั้งไอ้เด็กน้อยกูมูกลอกกลางลอกหน้าปากลอกแก้มจ่องปลาลอกหัวปลาลอกหัวจอกลอกหน้าออกลอกจะลังลอกหัวเข้าลอกจะทุ่มลอกก็บึ้มตั้งตัวเหรอกำตั้งตัวแต่กูไม่ใช่เจ้าได้กูใช้ยาหนำแดงchoกูได้พื้นมันลายตัวช่องผ่านออกตัวจอมกูได้แรงออกกว่าเรียวกว่าแรงนักเม็ดโจกับขอดไปหรือไปกูเห็นดูมหลายเลยตัวจอมเองแล้วเลยผมตัวกูเลยกับตัวไม้ละกูเบื่อทางหน้าปัดเล่นตัวแบบนั้นเหยียดแมมรถผมทำกับเล็กไอ้รู้แล้วว่าทำกับเล็กล่ะปักแบงค์ไก่โอ้แล้วรู้แล้วว่าตัวเองอ่ะเพื่อนไม่นั้นไม่ใช่ไปได้โอ้รถคิดเรื่องไปใจทะเลกันดีฝ่าพี่หนุ่มนุ้ยครับไปนั่งใจเลยกันไอ้นุ๊กตัวเดียวไปเลยจุ่มโผตากแดดจุ่มโผได้ตากแดดตะกวารักอาบแดดกวารักกับจุ่มโผผมตัวเดียวกันโอ้ยยาวบ้านเราก็เรียกจุ่มโผแต่ภาษาโน้นก็เรียกโลกวารักนะเนี่ยกูขึ้นไปจุ่มโผกูว่าเด็กใหญ่โตอยากขึ้นไปกว่ารักว่ะกูตั้งแต่ต้นปันนั้นเป็นต้นมาถึงต้นจุ่มโผกูเรียกต้นสหรัฐด้วยใช่เลยมึงกว่ารักอ่ะเจ็บปวดแสดงว่าเป็นไม่ไปเลยน้องไม่จ้ะแต่พี่จะต้องกลับมาทานอาหารมื้อเที่ยงพร้อมน้องนะพี่นะพี่จะกลับมาทานอาหารพร้อมกับเธอพี่เด้งไปไหมครับเห็นแรกกว่าแล้วคือว่าปันนี้เกิดแรกกันคือว่าตะวะนี่กำลังตีกับปอยนั่นคือว่าไม่มาคือว่าใช่ไหมปอยนี่เล่นไงดูที่บ้านไงไอ้เด็กไม่ได้ไปกูไม่ตัวรองอยู่แล้วไปพี่นุ้ยฉะนั้นทางนี้เดี๋ยวนะพี่น้องจะไปส่งพี่ปากประตูบ้านจ้ะไป
พวกเมียเขารักเขาชอบเขาก้องใจกันอยู่แต่บ้านนั้นอีไปเที่ยวเล่ก็ต่ำใช่เล่เหมือนเดินไม่ใช่เรื่องมันอีไปกันไปแต่ไม่บังยังไปเดี๋ยวชวนพวกเพื่อนเปรตอยู่เย่ใจตัดหัวเปล่ามึงลองเล่ไอ้บุ้ยปอตี้มึงลองแล้วมึงโดนมาจังหูแล้วมึงด่าเตียงปลื้นฟังแล้วมึงลองด่ากูจะคำปอตี้เนี่ยพี่นู่นจะหนีไปกับไปอ่ะบาจะไม่ได้อ่ะใช้มึงใช้กูยัดแม่นี่ว่าจ้าหัวที่กูอยากแอบไอ้นู่นเลยอะไรมึงไม่เข้าใจกูไอ้นู่นเลยอะไรเรื่องมันกูนี่น้องมึงไม่เข้าใจกูน้องกูนี่คือมึงเข้าใจใหญ่พ่อเจ๊งพ่อเวลาแม่ทุกทายทุกคนห้ามทุกคนเนี่ยทุกนะเราไม่เลยเวอร์กับโบเฉดชั้นเราไม่ครบแล้วเหลือไอ้ตัวมึงอยากเดือดมากแหล่กูไปได้เดียดมึงเย็นตรงปืนเลยมึงไอ้เกลียมั่วไอ้กลัวเมียมึงไปกับไปแต่พอที่ออกกูรำคาญกับคุยมาเลยกี่อย่างมึงกันคุยบอกกันใจกันนะคุยบอกมึงอยากรู้บอกใครในเรื่องนี้ไอ้ไรอ่ะน้องมึงเอากาตาเดี๋ยวว่าไอ้เมียกลัวไหมโอ้โหเลยมึงอย่าบอกใครกูไม่บอกกูแน่นะกูด่าแต่มันต้มยำกินดีแล้วเมียกลัวไม่ทำดีมั้ยไหวไรไม่ดีกันเลยเด็กเต้มันยอกลิงเลยกูกว่าป้าแต่เด็กไม่ได้เมียพอแค่พอได้เมียกว่าป้ากูฉันลงพื้นแล้วหมดแล้วเปลือนกูหมดหรอเมียแว่นดีหรอว่าพวกดีหรอเมียกว่าป้ากูเชื่อแล้วเรื่องนี้อะไรปากเล่าเดี๋ยวเรียกกูดิน้องเตรียมได้เมียอ่านการเผื่อไม่มีฝักไฟแล้วเมียบังคับไปตายในกระเป๋าแต่กันนั้นลงไปตายแล้วอย่ากูเบลอที่อย่าไปนอนไปดิว่ามาแบบแหมป่านนี้เนี่ยกูลั่งอะไรกันนั่นแหละไม่นึกว่าไปเที่ยวอยู่พี่ดมกาไปกันนะมาพบกันกับอุดมศักดิ์ระยะเวลา2 ปีแล้วที่อุดมศักดิ์ได้ลาจากพ่อเพื่อมาสื่อหาแม่แล้วพ่อพิจารุเทพเคยบอกว่าอุดมศักดิ์นั้นมีคู่ฝาแฝดคนหนึ่ง
2 ปีแล้วยังไม่พบแม่และพี่ชายคู่ฝาแฝดวันนี้อุดมศักดิ์จะมีอะไรทำจะมายอดทองมรลาตลอดถึงไหนเท่ก็พี่น้องติดตามเข้ามาดูนะครับ2 ปีแล้วพี่ที่เราอุตส่าห์พยายามติดตามหาแม่และพี่ชายคู่ฝาแฝดเนี่ยตามที่คุณพ่อผมบอกผมนี่มีพี่ชายคนหนึ่งที่หน้าตาเหมือนกับผมเลยเป็นคู่ฝาแฝดกับผมแต่ที่เรามากัน2 ปีแล้วทองผมไม่เคยเห็นใครที่หน้าตาใกล้คลึงกับผมนี่ไม่มีเลยและนอกจากนั้นคุณพ่อก็บอกว่าพี่เท่งก็มีคู่ฝาแฝดคนหนึ่งด้วยหน้าตาคู่ฝาแฝดของเท่งก็คล้ายคลึงกันมากก็มา2 ปีแล้วผมพ่อเล่นก่อยหน้าเหมือนคู่คนแสดงว่าไม่มีทองเห็นใครบ้างไอ้ทองแต่แรกพอหน้าตาคล้ายๆคู่พี่ทองเห็นใครบ้างเลยครับที่หน้าตาคล้ายคลึงกับผมเนี่ยเราตะวันหน้ากลายวัวกลายกับน้องวัวน้องดมนี่โอ้อะไรวะ5 อย่างครับเหรอเราว่าครับเลยตึ้งใต้เวทีไกลๆกูว่าเราตึ้งวัว5เราว่าอย่างเราตึ้งวัวเทวโรก็วัวเทวมาวัวช่องวัวเทวช่องปีแล้วเทวปล้ำวัวเชิบเราว่าแม่น้องกับกูเราแควบน้องแต่ว่าตึ้งวัวเทวไม้วัวกันหน้าไม้แต่ว่ามึงวัวอะไรบ้างนะไอ้ต้องเล่นเก่งก่อนไอ้เจรวากูควันต้องก็ไม่รู้ป่าได้ไงก็ช่วยถ้าบอกเล่นไอ้เจรวาแต่ว่าตึ้งเลยว่าแต่เลยว่ากูควันก็กัดเราตึ้งเราไม่ใช่เราแกล้งแล้วบ้างแล้วเราลงอังจริงเหรอดันไอ้จองไอ้ดีลูกเจ้าก็ได้จ้ามาปีจองกินข้าวแล้วกะเขาอังได้ช่วยได้ไงเราไม่รู้บรรพลือบ่แรงบุญ
ยิงแล้วอะไรมันนั่งอยู่มันอีโต้ควันเลยอร่อยโต้เบอร์เลยมั้งอีโต้ควันมากกว่าเราทำใจกันนั้นตอนนี้เจ้าอันจำนะหลวงนั่งว่าพี่ต้องกินข้าวแล้วกันไอ้ต้องแต่ว่าตึงหัวใจว่าตึงหัวใจว่ากินแล้วให้เราใจก็นั่นเลยถึงจะนู้นจ้าว่าแกงได้กับพี่ต้องไอ้ต้องว่าแกงหัวใจว่าตึงหัวใจว่าเกยถ้าว่าแกงเกยมันเจ็ดไปเรื่อยเราแต่มันติดอยู่ละถึงจะนู้นจ้าว่าถอดได้มั้งกับพี่ต้องแกงเกยไอ้ต้องว่าถอดว่าแต่ว่ากี้ว่าแกว่าแต่ว่ากี้นู่รักนึกว่าต้องกินแกงไก่ตอนกี้เราไว้แรงว่ากี้ว่าแต่ว่าปลาว่าแรงมันตัดเล็ดว่าเราก็รักเสียก่อนคนละมันไม่ก้าวว่าถึงว่าใจเรานี่มองละอันเล็กวันนั้นจะเปลี่ยนจัดกองลุยอยู่ไปเลยไอ้นั่นเปลี่ยนไม่ก้าวใจเราเลยถอยเลยตรงแต่มึงได้ตกจัดวันนั้นวันว่างเลยเลยใช้กับวันว่างเลยที่มึงต้องชัดเราเหมือนไม่เข้าใจว่าแต่ว่าถึงว่าเราเลยเราไปแต่งไอ้กล็อกเราถึงว่าแกลกเลยแต่งไอ้ด้วยไอ้กล็อกว่าถึงว่าแกลกเลยใช้แต่เปิดจอมาเราถึงเราเปย์เม็ดแล้วเลยเราพอเราเปย์เม็ดถึงเราว่าแต่ว่าถึงว่าเราไปก็เบียร์ไหนมือว่าทับทิบ้าว่าเขามากินว่าแต่ว่านุ่มมาชิ้นพอก้าวไปข้างในมือเดี๋ยวเขาเล่นในกล้องผมว่าที่ว่าแกกันเราวันได้เขายกขึ้นเล่นอันนึกว่าเราไปบอกวันได้มามันก็ไม่เข้าใจเราเล่นกันเม็ดถึงว่าเราก็นึกขึ้นได้เลยว่าระวังไอ้พ่อไอ้ถึงว่าลากูเห็นด้วยเปล่าอันเปรบใครเปลี่ยนจัดมันจังเตี้ยเราบอกเขาลบอาการมาถึงจัดจะเคยจัดมันไปป้าข้าวถึงว่าถึงข้าวว่าป้าข้าวว่าถึงข้าวว่าตีถ้ากูไม่มาอย่างนั้นจัดกันเลยเดี๋ยวเคยทุกจัดอะไรวะกูอะไรจริงกันแหละถ้ามึงไม่มาอย่างจัดกันเลยกันมึงมาแล้วมันไม่ใช่จัดเคยไงอะไรวะวนเลยจาดไม่บันทึกเรื่องบินไอ้เลยรถนั่นเลยเห็นด้นยังเลยปลื้อเครื่องบินไม่เดี๋ยวปลื้อมันจะปล่อยเป็นด้นจริงเล่นเป็นด้นอยู่เลยรถสมัยนี้แต่ก็เล่นได้แล้วเครื่องบินก็ไปเป็นวันยอดทองครับผมถามว่ายอดทองนี่เคยสังเกตว่าใครที่หน้าตาใกล้คลึงกับผมใกล้คลึงกับพี่เท่งเนี่ยมันไม่ว่าถึงว่าแต่ว่าใครยังกับนั่นเลยว่าถึงว่าคำยอดทองสังเกตแล้วว่าถึงว่าเกตแล้วแต่ว่าคนหน้าว่าไกลกับผมว่าลุยคนที่หน้าตาใกล้คลึงกับพี่ทองนี่มีก็ไอ้ลายต้องแต่หน้าไกลๆมั้งเนี่ยเราไปเล่ว่าตามว่าหน้าว่าถึงว่าแต่ว่าวิ่งกันคนที่หน้าไกลๆคุณนะเราถึงว่าก็ไอ้จำหน้าวิ่งกันเล่หัวเท้าก็ได้เนี่ยอะไรกันหัวเจ็ดหัวที่หัวก้อนหัวเชิดนั้นใกล้จีน่าไกลๆมึงเราต้องอภิเษกเลยควันกล้มหัวจับอภิเษกเลยกันยัดแมมโยเป็ดว่าแกอยู่อภิเษกอดีเลยกูเหมือนโบเดียวกันในโลกกับอภิเษกกูว่าหลอกจังเชี่ยเดี๋ยวไอ้ยักษ์อันนั้นเพื่อนเรากูว่าเหลือไปไอ้เรื่องเพื่อนต้องอ้วนเลยเต็มหน้าแท่งกันน่าเหลือไปปอรู้จักวันมั้งอ้วนคนตาคนแก่เจ้าแก่บ้านหลวงไอ้เล่มว่าแล้วเนี่ยนายกอิดไปยกเราก็ไปยกเองตัวเดียวนักการกูอ่อนอันนักการกูเมื่อในเจอที่กูทำเดี๋ยวที่ปนั้นแต่พวกโกงได้กูเบอร์เลยไหมบ้างทังก็ใหญ่โอ้เจ็บปวดมันลืมตีเม็ดนี่ป่ะจ๊ะพี่แจมตกใจเหมือนกันเนอะ
เราทำเอาว่าทำพรื้มันนะวาดเที่ยวนี่กูไอ้หัวรอกคุณยังว่าหัวรอกเลยยังว่าไม่พรื้พี่ทอนี่สมควรที่จะตัดผมใช่บ้างอนุรักษ์ธรรมชาติครับอ๋อนั่นเลยครับนี่ผมจะน้องนโยบายรัฐบาลเลยนี่แต่ไม่ตัดผมมันเอาจะน้องนโยบายรัฐบาลเพื่อไม่ตัดผมอนุรักษ์ชาติกูเลยไอ้ยังอนุรักษ์ปลอมเมื่อวานเป็นไม่รู้ว่าเหยียดไม่เมาเลยอันต่อไปเด็กนักเรียนจะไม่รู้จะเขาเลยนะกูบอกนะนี่กูตื้อว่ากูไปรู้ว่ากูปิดแต่ปัดเอากรอบนั่นมันรู้ว่ากูมันจะยังแถวนะตอนนี้นู่คือโลกิเซกหลอกด้วยว่าจะแจ้งว่ามึงก็เกแก็บว่าต่อไปไม่มีแล้วนะนะกูบอกนะนี่ต่อไปถ้าว่าโรงเรียนไหนต้องการจะแนะนำให้เด็กนักเรียนรู้จักเขาเลยต้องมาหากูจัวบงเซ่รอยกูกินแพงเหมือนกันกูบรรยายเอื้อนพลื้พอเอาจัวบงเซ่กูจัวบงเซ่รอยกันแนะนำเอาอาศัยอยู่ในหัวรกๆแต่กูเลยกูครอบน้องดมกับเตะผมครอบเลยพอพี่ทองนี่เลยครับเรียบร้อยมั้งก็ไม่ได้คาดเลยนี่เกลือนบ่มีกับตีเน่านี่เกลือนน้องเราจะเคยเห็นไหมเกลือนกับนี่เกลือนเลยกับนี่กลากันยังนี่ไตอู้นี่กลากับก็เพิ่มกับเลยนี่ตรงนี้ยังกลากับที่ได้ร้อยเลยปักหลอกเลยใช่แล้วรัดดวงกันยังเขียนแหมรัดดวงแต่มาคุยเพื่อนยังลำชัวร์เรือมันจะเชื่อเรือดวงมันคิดได้เมื่อเป็นรัดดวงมาคิดได้มันแต่ปัจจัยคนก็ได้นี่ในเพื่อนตีถือชัดของกูรัดดวงนี้ดีว่าเมียลุยมันดีว่าตรงนั้นเนี่ยจดทะเบียนอะไรอย่างเลิกกันเลยแต่ดวงมันจะไม่ถุงกูเลยมึงเชื่อไหมไม่ถุงกูถ้าเผื่อจ้างเราไปไล่วันเรากลัวเผื่อที่ถุงเราเร็วเราสั่งมาเลยช่างหลัดดวงเรากลัวไม่ถุงเราเนี่ยช่างเปลือกเขียนจดหมายใช้ผ่าน้ำกันเลยเขียนจดหมายใช้ปลาเบนก็ได้เช่นแล้วกินกันไปไม่นานเพื่อนจะออกมาบอกเลยว่าเราอย่างโยนเลยแล้วมาบอกเรือเท็รอเลยรัดดวงมายืนบรรยายเป็นรัดดวงนี่มึงโรเดียกันนะอดีตเป็นรัฐมนตรีลุยนั่นดีว่าตรงไหนแล้วนั่งซื้อพิมพ์ก็มาโจมตีเสียงไม่ปากแล้วนั่งซื้อพิมพ์ไม่เจ้าตีอยู่ว่าแตกเหลือเบียร์บอจัดนั้นเด็กของประมาณนี้ถ้ารัฐมนตรีนั่งซื้อพิมพ์ทีมั้งรัดดวงได้เคยเอาทีนั่งซื้อพิมพ์ฉบับน่าจัดจริงโจมตีรัดดวงกูดิแตกเดี๋ยวซอยมันกินได้ใครพอประมาณไม่กินเบียร์บอจัดได้กับมันไม่กินอยากกินลำกินโป่งกูเลยเคยทำตาแล้วจริงกูยอมรับก็ได้ความดีว่าวกลั้นรัดดวงพี่ทองนี่ฉลาดฉลาดเลื่อยดอกไม้ฉลาดได้ด้วยเหรอจัดหมายก้อยเปล่าปล่อยหมายก้อยทุ่งว่าจนเปล่าเหยียดแหมมกุดบอลหลงก้อยเลยอะกูนอนก้อยเลยมันอย่างทุ่งเลยมึงเลยก็กุดบอลหลงก้อยเลยแต่จำมึงออกปลาบันหมายก้อยจะปลื้มผมเสียเวลาเลยจริงแต่กุดบอลเม็ดแต่โบยำชุบนี่ในจอมโบมาแล้วแต่ติดใจดูอย่างไก่โบไอ้จอมหลานปอตี้เลยที่แม่เราไปนั่งในร้านยำจ้าจังกูร่าจังเกวจ้าไอ้มานี่มาจังเอาเกวจ้าก็กูกินหมดแต่มึงแดงก็ไปใส่เกวจ้าแล้วก็ไม่เครียดหรอกรับประทานจริงน้องปุยก็ยังกินเลยก้อยก็น้องปุยก็กินจันซิวมาเห็นไหมมันแรงว่ะอยากสวยเหมือนปุ๋ยไหมคะอยากสวยเหมือนปุ๋ยก็ดื่มจันซิวสิคะใครอยากดื่มจันซิวสิคะก็โลครึ่งก็ต้องเล่นพนันเพื่อมาไม่เห็นแต่มันปุยตื่นบอกว่าตื่นกองใจเด็กไทยปล่อยขับไปสหรัฐปล่อยเป็นห่วงเด็กไทยวันนี้ปล่อยนั่งเครื่องบินมาปล่อยหมอยมากเหมยหมากไม่ใช่หมอยหมากแบบนั้นแหละร้อยจริงไอ้กินเกวจ้านี่พอดีที่จะไม่รู้ได้กันยังไงเน่งเปลือกนี่ต่อไปนี่กระเพาะอาหารกูจะไม่เป็นดังแค่แล้วนะบอกมึงนะลำไส้กูจะไม่แตกปลายแล้ววะเชื่อแล้วเว้ยหรือจังก้าวหรืองาจีบหรือบัตรจี้ก้นหรือได้ใจรถรุ่นหรือได้ใจรถรุ่น
ไปร้านตรงข้าววันนั้นเพื่อนก็กินไอ้เอิญกันในร้านไอ้ตอก็เจอลูกมิ้นก็เกี่ยวเมาเล่นลงในใจรถดุนแต่ก็ไม่ใช่ลูกมิ้นเราอันนึกว่าลูกอ้อนไอ้เป้ก็เดี๋ยวอัน300 ปีเพื่อนก็ไปเลยนั่งลุงไปเลยดูร่าไปเลยนั่งใจไอ้เห็นแบบนี้ได้ชาติพื้นหนึ่งไปถึงโอ้จิงจ่าจะวันรุงแป๊บๆอยู่อ่ะลกอีตายเลือดจิงจ่าเดี๋ยวนะเดี๋ยวนี่คนจับร่างใช่อ่ะถึงพวกนั้นตะเลยไม่พอละอะไรวะหน้ายับวะตอนนี้ทำไมล่ะทองอะไรคิดดีๆต่ออามาพื้นไหมยอดทองไม่มีความผิดอะไรที่ตำรวจไล่จับอ่ะไปกี้ได้โดนจับแล้วทำไมที่ยอดทองทำแบบนั้นล่ะเพิ่งถึงว่าซื้อเลยชิงไงเล่เลยป่วยต้องแล้วไม่ทิ้งชุดข้าไปกี้ในตัวถ้ามาติดจารูบานเปลี่ยนชุดขึ้นมาอะไรเบอร์เป็นบางตัวอะไรหนึ่งว่าช่วมจานโบเนี่ยไอ้โบมาโบกูไหมคนอย่างกูเพื่อนวายท่อโบแล้วถึงไอ้ท่อโบไอ้ต้องมาโบแรงไหมไอ้ได้แต่มึงเคยเชลาดกูตามเลยดิกูลอกรถก้อยรำต่างๆนี่ถึงแล้วลอกหรือกูเจอตัวแล้วกูไม่ไปเก็บแม่ได้ยังไงกูตีตัวไปกรุงเทพเลยกูยอบจ้ะมึงเจอตัวแล้วเที่ยงวู้กูเตือนกูไม่กล้ากูยอบผ่อนกูไม่กล้าลอกรำต่างๆนี่รำก่อนที่ออกเที่ยงศึกมันผิดหวังอย่างแรงเลยโอ้ยอมรับแสดงว่าเพื่อนทองเราเก่งขึ้นมามาออกไม่ร้อนยอดทองครับนี่ผมมาคุยถึงเรื่องสื่อหาแม่และพี่นี่ไม่มีโอกาสพบแล้วครับไม่ครับเรามาคิดถึงเรื่องกินกันดีกว่าแล้วครับกินอะไรครับผมบอกยอดทองบอกหลายรู้ใช่ด้วยว่าตอนนี้เงินไม่มีแล้วพี่แสดงออกมัดเบียร์แล้วไม่มีแล้วนี่มีอยู่แค่50 บาทสุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าหากหมดแล้วไม่รู้ทีหลังไม่รู้จะเอาอะไรมาจ่ายแล้วทองไม่มีเอาวัปนาครับเล่นน้อยกันเล่นน้อยพอจะถึงด้วยแล้วแหละแสดงว่าตอนนี้ไม่มีแล้วขอย้าวิธีที่จะหาเงินจะหาแบบไหนตอนลุยจะมัดกับรู้ตรงมาเรื่องมาละใช่ไม่รู้ใกล้เจ็บปวดครับเจ็บปวดน้ำมันแป้งนี่โอ้ยดูมต่างล่วงมาจับไปบ้างนะต่างล่วงก็จ้างไว้จับหลัดเกลืองเลยทั้งเลยก็สร้างมาทำไมด้วยก็ไว้จับหลัดตุกดินอันเลยไม่ใช่ก็ไว้เพื่อปิดตักชั้นต่างเพื่อดูเลวนึกอย่าจุกเกินช่องอย่าวิ่งเร็วเกินปีกัดโอ้เร็วไม่ได้กูบอกบานเรามาได้ไหมจับใส่โอ่งเดี๋ยวขึ้นโยบลายตำลิงกันนั่นเบื่อกันรูเม็ดเร็วเกินปีกัดปรับ400 แสงเส้นถึงเดี๋ยวก้องเขาเองไม่จับมั้งจ้าเร็วจังหูก้อนเร็วตีเวลายิงรถดำได้ยิงรถตุกดินเลยตายจังเทียบระบาดเราตีซ่องเลยยังไม่นอนไอ้ชวนมากจักไปยี่ที่เปล่าไอ้ปลางไอ้เจ้าเยอะชุดในโลกีไว้ไปเลย
ใช่จุกเกินบ้านเราเว้นดูแลที่พร้อมต่างล่วงที่ปัจจุบันตำรวจนอนแล้วยังผู้ปั่นโรงผู้หลังรถออกลักดินอย่าเว้นดูเรื่องเล่นกลางไม่เป็นให้ไรวะให้ไรเจคันมั้งวะขอไปกับเคกับอะไรก็กับเคจึงไหนว่ารถผมกับรถผมกับเคที่เอาไปกับเคไม่ได้วะไหนว่ารถจักรยานจองยาจันใจให้เขาด่าเริ่มได้ทีหลังถ่ายรูปทำไปกับเคเงามือขมวดนี่วะใส่ดูจักก็นี่เปิดตรงแรงทุกอะไรมั้งไหนว่ารถหลอกพาที่น้อยเลยลำย่อยจังรถจะเนี่ยก็รถตุกลำย่อยนี่แล้วโอ้เขากู้อ่ะนี่ทุกโลกนูไปไหนนี่โลกนูนี่วะเด็กความใจกว้างอยู่ได้ไปคนกาดุนก็จะรักก็เบียร์จะเหมือนดุนนู่เตือนก็เลยนู่ปากกลางนู่จับอะไรว่าชื่อก้อนจ้องคนลักหลีใต้รถโดยจะไม่ได้เป็นเจ้าหน้าที่เลยพูดถึงว่าเบิดตั้งลูกจางแบบนั้นเลยอันกูเบิดจันหนดถ้าละวันแล้วว่าถ้าตำรวจขี้การแล้วก็ให้ลาออกใช้ผู้ปั่นโรงเป็นเองเอวเหลืองไว้นอนตกก่อแล่ในพร้อมเลยให้ปั่นโรงออกรักกูสมัครปลื้ตีอะไรเป็นปั่นโรงอันกันนักตีใช้อันเมียใกล้ประตูกันนุ๊กเอาแต่ประตูอย่างนั้นเอาจ้ะเรามาพูดเรื่องไปซื้อข้าวกินกันดีกว่าแล้วครับซื้อไหนกับในตลาดให้ผมไปก็พี่ยอดทองจะเป็นอยู่เองที่จะต้องไปซื้อวันนี้ซื้อมากินกันที่ตรงนี้ผมไปไม่ได้ครับทำไมที่ยอดทองไปไม่ได้เลยครับเด็กลมเล่ผมในบอกเกาลาดเลยเด็กมันนึกว่าปีแซมมาเลยมันเล่ไทยอดเด็กคือเล่ปีแซมนี้วันนี้ไปรักเจ้าเดี๋ยวก่อนจะปีแซมวันนี้เอาไล่จ้ากูใจไหมจ้ากูใจไหมเราบอกกูบอกกูไปรู้หาบอกละอัดซื้อไปเลยกูควันมันแบบนั้นนะถ้าหากพี่ทองไม่กล้ากับพี่บองหลาเลยครับไปซื้อข้าวมาในตลาดมากินกันที่ตรงนี้ผมไปไม่ได้ครับทำไมเลยครับนี่ปัญหาเรื่องปลาครับผมจะได้ตุกจับปลาเกิดมีจับปลาบอกแล้วปลาเขาตั้งใกล้ในลาดอยู่ลุยถ้าจับเลยไปจับในร้านเรือมันก็ไม่เชื่อไหมไอ้ปลานี้มาพิษก่อนไม้มันเรียกว่าปลากูนี่ปลาทุกตองก่อนไม้แต่มีจับเลยเราดำมันดูเรื่องว่าไม่เตือนกูไม่รู้เตี้ยเรื่องว่าดำไม่เหนือแก้งตุกจับอยู่ที่กูไม่รู้ไปไหมเพราะเรื่องจริงกันต้องแม่กูติดปีอกทำไมไอ้ทองต้องจับมาเกี่ยพูนกับเอาแต่แม่เรากระจาดหรือทำมาเกี่ยพูนกับไม้เกี้ยนต้องจับติดปีอกกูได้เลยออกแสดงว่าพี่ยอดทองบองหลาทั้งสองคนนี้ไม่กล้าผมไม่รู้ไปอยู่เลยครับพี่เท่งเลยครับให้เราอยู่แล้วไปถือข้าววันนี้หน้าเด็กกูแล้วเอาไปเลยครับนี่50 บาทซื้อมาให้พอนะพี่ถึงเคยกินข้าวไรบอกกูที่พี่เท่งถนัดข้าวหมูแดงปุ๊บใช่จริงนะเดี๋ยวข้าวหมูแดงไม่ปักเตี๋ยวปัดปักเตี๋ยวต้มอยู่เฉียดซับกูใช่ไปเลยน้องดมอ่ะแล้วแต่พี่เท่งถนัดก็แสดงว่ามึงก็ข้าวหมูแดงกูข้าวหมูแดงน้องดมข้าวหมูแดงไอ้ทองเดี๋ยวกูกินก่อนไอ้บอกล่ะกันมึงข้าวหมูแดงน้องดมข้าวหมูแดงกูก็ข้าวหมูแดงไปเฉยเลยไอ้ทองอย่าเจ๊ที่มึงข้าวหมูแดงน้องดมข้าวอะไรถึงว่าอะไรมูอะไรแดงอะไรมูอะไรแดงที่กูควันเนาะไอ้บอกล่ะข้าวอะไรมูแดงแล้วมึงกูเอาข้าวมูเอามูน้ำอื่นแล้วมูน้ำอื่นแต่มันยังแล้วก็ตั้งพนันเปียมูน้ำอื่นไม่มีหรอกยอดทองเอาที่มีก่อนมันยังก้าวหน้าเกยก้าวมันเกยก้าวก้ามูน้ำอื่นไม่หมดยังเธอมาจะตัดได้กันเลยกูกินไปแง่นะเธอหมายพ่อกันนะแล้วพรึ้มไม่พ่อกูเป็นประกันเลยเธอมาคนอ้อยามเลือกมาแล้วนึ่งชอบน้องดมชาไม่บอกแล้วเธอมาทั้งชาพ่อกูได้ตามคนช่างกันแล้ว
พอไม่ต้องเลยพื้นไม่พอคนซ้ำคนซื้ออะไรมาใช้เอาไปตั้งโอวาลุยบอกเพื่อนว่าจบบ้านนี่จะบ้านหลวงคนเท่คนนักไอ้ครับนี่จะมักพูดแทนกับพวกกันนะแล้วคนกี่คนมัน4 คนกับซ้ำกับซ้ำเพื่อนนึงไอ้เด่งโจ้กูซ้ำน้องดุมแต่ไม่ใช่มึงว่ามึงมาโอ้แต่บางล่ามึงเล่นกูมากเอาแรกนี้นะกูบอกกูโมโหกันแล้วน้องดุมบอกพวกมึงโมโหกันแล้วไงโอ้ยอย่างนั้นเลยกูมากว่าบ้าเอาเลือดทองไม้กว่าบ้าโอ้ยังแล้วมึงล่ามันนี้ดูดิเพื่อจะกวงคลิปแต่งกูจะเรียกกูแล้วกูไม่รู้เขาแก่มึงแต่งเพื่ออัดที่รุ่นมือเลยแล้วอ๋อพอปอนไหนมึงทำมาว่าเจอเดียวที่มึงล่าเอามาเจอที่เดียวที่อ่ะอย่างที่แม่งเบ้งดูงานจะจำใจเคยได้เขาไปต้องตั้งเมืองเลยอะไรพบกูแล้วอุ้ยใจกูกวงลิ้นกูเลยมึงไหนกี่อย่างได้อย่างได้ตุ่มเนี่ยยอดทองเลยมักจะต้องเป็นเช่นนี้บ่อยกับไม่รู้ทำเรื่องจากนี้จะวิ่งกวางนี่ดีพวกเองไอ้ชาพวกอย่าไม่เยียบแค่เราไอ้เราไม่สนใจไหมไอ้เราจะไม่สนใจเปลือนท็อปอะไรอะไรเบอร์อาชีพหรอกประมาณเบอร์มากแหละเกณฑ์ให้กูแล้วของเราบอกกูต้องวันหนึ่งเอาถ้าไม่ครบเหลือใกล้ทันทีเลยนี่อ๋อยอดทองเลยครับอะไรพวกเราเหมือนกันเฟรเลยแม่ก็เหมือนกันเลยครับแม่แต่เด็กต้องวันรอยโอ้ยแม่รู้ใช่แต่เด็กต้องแกเล่นเรื่องเพื่อนจังนี่อะไรแม่เรียกว่ากูลุยแม่เล่นเรื่องเพื่อนได้วันหนึ่งทับได้รอยเรื่องแต่กูว่านี่แกได้แล้วได้7-8 แล้วโอ้ยกูบาดเหมือนกันนะใช่กูบาดแม่เรากว่าผ้ามาแล้วแต่ตึงว่าแกแล้วว่าจริงเหลือไปดิคนแกตายกันอ๋อใช่โอ้ควันแกไม่เลือกแสดงว่าควันน้ำไม่เพื่อนตบรุดเป๊กอ๋อเขาด่าโอ้ยเมื่อใหญ่โดนตูไม่แทนแม่ตุ๊กแทนโลกันลินตาคนนี้เล่นเรื่องเพื่อนนี่อ๋อกูแทนขนาดกูขึ้นเปล่าแกได้พิษแล้วกูนึกขึ้นได้ก็ตามพวกติดดูดกูไม่เอาแล้วเปล่าแบนกูลงมาเล่นเรื่องเพื่อนดีว่าตุ๊กกูนี่ชัดเลยร้อยอ๋อแต่แม่แดงว่ากูลุยแต่เรื่องนี้ยังกลุ่มโม่ก็ยังกลุ่มโม่ยังแม่เลยแกตายมึงเชื่อไหมเรา9 วันอยู่10 คืนไปเปล่าวันน้าแม่ไปเปรี้ยวถึงเรากับน้าแม่เราเล่นเรื่องเพื่อนร่างเราเล่นบริการแม่เด็กแต่คืนเด็กมันกวาดกันกลางหน้าก็น่าตายทุกวันเลยเด็กแกยกขึ้นหนังรอก็จะลงเลยใช่ไหมมาถึงท่าปากเคยหายทองทุกวันเลยถ้ากูไม่บอกมันจะแกตายลบเด็กคนแรกไม่ถุ่มเราได้เลยพักผ่อนกันก่อนเลยครับเดี๋ยวพี่เท่งกลับมาไปแย่งเรื่องเพื่อนกันแล้วดีวะกาจวนบอกแล้วอย่าต่อตลอดมาจะมาดักปูปีที่จะไปน้องจังว่าจะขับรถ
ทั้งว่าบ่ายไปมากแล้วแต่อุดมพรก็ไม่ได้กลับมาทานอาหารพร้อมกับเป็นนภาเป็นเธอไม่ยอมทานนะครับจะต้องรอให้พร้อมกันกับอุดมพรเขาต่อจากนี้เป็นนภาจะมีอะไรสนทนากับไปเท่งบ้างก็พี่น้องติดตามเรามานะครับยอมรอบอยู่ดิปล่อยน้องคอยจนหิวแล้วตอนนี้ปนแต่เหนื่อยไปแล้วแกไปอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้อะค่ะผัวหน้าไปเมาเนี่ยใครเมาเลยพี่ไอ้หนูนุ้ยเหรอครับแต่พี่ดมไม่ดื่มเหล้าจ้ะไอ้หนูนุ้ยแหละจอมมันไอ้ตู้นแต่เหลือดครับแต่ทั้งสองคนเลยกินแกงทั้งปีแต่ไม่บ้าไม่มีใครซื้อไหมเที่ยงยืดทางไปทีได้ไหมครับบอกน้องคอยแล้วทางนี้ไอ้ผมถามมากับชายเล่นู้นใช่เลยค่ะถามมาจะไปเดี๋ยวไปชายเล่เหรอแต่บอกพี่นุ้ยบอกว่าน้องดมบอกว่ารับกันมาได้แล้วก็ก้อยไอ้ชาตินี่ไม่ปลื้มจะไม่เหนื่อยเพราะฉันกินแล้วอ่ำปากบอกเว้ย
ท่านด้านมึงเปรียบเทียบกันยากับเมียเพื่อนเมียเพื่อนก็ต้องคอยกินปลอมกับพัวเนี่ยแหละน้องเป็นมันไม่ยอมกินกันมึงไม่มาแต่กันพัวไม่มาแต่ท่านด้านมึงได้หยัดแตนแหมมปนเวลาอีเดียวแตงเหลือดเม็ดกาวเลืออยู่ใส่น้ำเสียก็จะตื้อว่าคนไม่กินเลยให้ม้ามกินเลยเย่เหลือจะให้หรือใครเลยพี่อีปุ้ปุ้ยใช่พี่เต็งดีหรือจะใช้จะปิดได้อะไม่ไหวเลยนะเมียนี่ป่ะทุกหาอื่นอยู่ตีแล้วจักโลกน้องเป็นเล่เลยกับเนี่ยเมียไม่รู้จักจะทำตัวพวกเราหมูก้างแกมายังบ้าเชื่อไหนเพื่อนก็ตั้งอยู่บนหัวบ้าก็เราก็เมียเราไปอยู่ว่าชอบแล้วกลุ้มคลิกมันใช่ป่านจักจะตื้อว่าได้พัวแล้วเนี่ยก็ได้พัวแล้วกันหยาดหนุ่งป้าแต่กันเลยแต่แกเปลือยใจเม็ดไม่ไหวกันป่ะเนี่ยคนเราถ้าพอพัวไปบายยิ่งอื่นเลยเดือดแจงพัวลินตาพัวคนยิ่งเราตับตัวพัวรักกันมั้งเลยจะด่าคนใจปนันเป้ไปกับคนอื่นไม่ค่อยเล่นเหรอแต่กับเมียเลยลินตากันคนจังเครียดเมียมจัวเมียมเปรตเมียมปันนันเมียมปันนีเมียไม่ดีก็เตือนดิพี่เตือนกับเราเมียเราว่าเรานอนก็เอาลูกสักคนไม่รู้เอาพื้นแล้วไม่ได้เลยฉันนี่ต่างฉัน2 ปีแล้วมอดจักตีก็เมียเปื่อนก็บอกพวกนอนแกก็ตาแป้งตาปูนมั้งเมียเราเปรตยัดปอมไปวิดปลาไปตำปลาอยู่ที่ได้โรงงานกี่วันแล้วมดอาบน้ำไปได้นอนเรานอนกับเมียมันนอนกับนางเอือกเก่าเรานอนบนเมียกองแม่งการเราปล่อยเท็ดเรื่องตรงนั้นเลยถ้าเมียเปื่อนก็เลยตามเรามั่งพลื้ปีจืนใจมั่งไม่ค้าวะเมียเราไม่เรามั่งนกมั่งใบอยู่มั่งมัดม่อนอยู่มั่งมัดรูจัดตะเล่งตะกำครับอ่านอย่าโกงหลอกวันอยู่บนเราเล่นกระต่อเจ้าขาแช่มตึ้งกันแล้วหลาวันที่ไม่มาเคยฮดเสียมันก็น่ารู้เด็กกันว่าขาดีมยาเคยฮดขาเล่าเคยขี้เจ้าขาดีเต่าได้มันเล่นเวลาเรากองแม่งอยู่เยอะยังมีได้หลูกปลื้อหรือข้าอึดได้ปลื้อเป็นตายห้องไหนกันไปวอดเป็นตายอุราชาจะกูปูตีแล้วกูก็บอกจะแจ้งรถเรือให้จนลักกิโลเดินนานเผื่อเด้อมันมีตางเชื่อไม่ได้เลยกับผู้ชายเดี๋ยวนี้ใช่เลยค่ะผู้ชายเดี๋ยวนี้เชื่อไม่ได้เลยชายเลยกับไม่โดยเชื่อเพื่อนกับผู้ยิ่งมันหมากนี่ครับคนชายเราพออยู่ในบ้านเลยไหมเอ้ยเรียบร้อยมันพาปับโอ้ออกจากบ้านไปบอกป่อไม้มั่งปั่นโนปั่นเนการลุยเลยครับแต่ถึงแม่ไม้เดี๋ยวนี้เห็นเบิดเดี๋ยวแต่ห้องอาหารนั้นมากเลยครับไม่ใช่มากเลยครับสมบูรณ์ไปเลยครับถ้าไม่ก้อนก็เรียกว่าแต่ถ้าไม่ก้อนนั้นสองแต่โยนี่ไม่มีแล้วช่วงอาหารตั้งเมืองแล้วนู่นแต่ปัตตาลุงนู่นทำในเปรี้ยวนู่นปี้ไม่ปักเป้าแล้วก็เจ้าตั้งห้องอาหารมัดทำในเปรี้ยวดึกไม่ใช่ไก่ทั่วออกไปแล้วจ้านทำห้องอาหารถ้าปี้ออกเชิบกันเหล่นจังก็รอไปก่อนดิพี่ก็ได้รอไปก่อนเลยกันแค่น้องต้องคิดว่าไงนิจาในชาตินี้แต่ถ้าใจพี่มีทราบว่าต้องจืดมาได้นั่งบนบ้านชาติเก่าปุยะ
ลับมาแล้วไอ้เด็กมาแล้วมั้งครับมาแล้ววะโอ้ยก็หนาวอยู่ร้านนู้นก็คอยกินข้าวแต่ทำไมปล่อยก็นั้นเลยครับผมก็คอยพี่เองไหนออกข้าวอ่ะพี่อ๋อแล้วออกข้าวได้แล้วผมบอกพี่เจไปซื้อข้าวทำไมที่ไปซื้อมาล่ะเจอมาซอยโอ้หมดแล้วนู่นมาแล้วคนนี้จะมาตาพี่ไม่ซื้อจะมาว่าจะไม่มา การน้องบอกว่าข้าพี่มีชื่อติดมือมาน้องถามว่าพี่มีชื่อมาว่านั้นหรืออย่างไรไหนออกข้าวอ่ะพี่ไหนออกข้าวได้แล้วออกข้าวที่ผมบอกพี่เด็กไม่ซื้อนั่นแหละเดี๋ยวเจอใช่แหละมันเขาอุ้งไว้แล้วที่บ้านอับบาแหละมึงมันดูแล้วไม่รู้ด้วยบ้าเหยัดแมวก็ให้เบียร์ไปซื้อข้าวลงปาดแต่พอเดี๋ยวนี้เลยนะผมบอกพี่เท่งซื้อข้าวมาแล้วทำไมพี่ไม่ซื้อมาเลยพี่แล้วซื้อมาใช่ผมบอกแล้วซื้อมากินกันที่ตรงนี้เลยแน่นุ่นนุ้ยไก่โต้ใครนะครับโมเดลแต่ชาเบอร์นุ่นนุ้ยกับมาแหละโต้กับมาแหละเหมือนได้โอ้ผมไม่เคยรู้จักหาบาแล้วมึงอะอีไม่รู้จักเปลือยนุ่นนุ้ยกับมาโต้กับมาแหละมึงอีไม่รู้จักเปลือเริ่มกวนจะมาได้เราแต่ผมบอกให้พี่เท่งไปซื้อข้าวมาให้ผมแล้วเจอใช้เบอร์เตนูไว้แล้วบาเลยกับไม่บาจะเด้งไว้ตีบ้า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 ไปไหนมาช้าบอกหน่อยนะคนดีไม่รู้ไม่ชี้อย่าชูชี้ควรใจจะถามก็ถามแล้วเดินตามทำไมเพราะความสนใจจะสวยกว่าใครทั้งบางบ้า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 มองคนเดียวดูเขาคนได้ชู้ได้ไหมบ้าแล้วแต่ก็ใจไปซื้อข้าวแล้วลบมือเปล่ามั้งแต่ใช่ไม่เจอมาล่อให้เด็กเด็กใช่จริงไม่เจอเลยรับปูมาเด็กไรกับพี่ทองพี่บองหลานพี่เด็กไม่รู้จักเหรอทองน้อยเราปนเลยอันเราเพื่อนเราอันเราบ้านเด็กคนหนึ่งแล้วอันเราเรียบร้อยแล้วโอ้ชีวิตคิดจะไหนใครน้องใครลีคิดไหนเอ้ยเอ็มลี่คิดโอ้เสียงดีว่ากระเทงบ้าปนหูได้ก้อมาเลยรู้จักกูเบื่อเลยพี่ทองนะพี่เท่งไม่รู้จักหรือไม่พี่ทองที่อยู่กับเรามาเท่าไหร่แล้วเนี่ยพี่เท่งลืมแล้วอ่ะผมรู้จักแต่หนูดูไก่โต้บ้าแล้วละเอาอย่างนี้ดีกว่าพี่เท่งมึงถามวันไหนออกข้าวที่ผมบอกพี่เท่งไม่ซื้อทำไมไม่ซื้อแล้วเธอมาใช้บนน้องเป็นหน้าผาหุ้ยแล้วเป็นหน้าผาไหนเลยครับเมียมึงอะไรพี่เท่งเมียใครเลยครับเมียมึงอะไรถ้าเมียที่ไหนผมมีพี่เท่งก็รู้อยู่ผมไม่เคยมีเมียเอาแล้วไม่มีเมียเพื่อนมึงอะไรนายกับน้องเป็นหน้าผากูด่าไอ้ปุ่มปุ้ยไงบ้าเลยจริงนี่เรียบร้อยแล้วคนเราอีบ้าแล้วบ้าได้ไปป่านนี้กับบ้าก่อนไปละบ้านน้องเป็นหน้าผา